น้องเบลเขามีแฟนแล้วคุณทำอะไรก็เกรงใจแฟนเขาบ้างนี่นายคิดว่าฉันจะแย่งผู้หญิงของเพื่อนรักของฉันได้ลงคอคุณหมายถึงใครก็นายไงผมเนี่ยนะใช่นี่นายอย่ามาปฏิเสธนายทั้งห่วงทั้งห่วงน้องเบลขนาดนี้ไปบอกใครเขาว่ารักแบบพี่น้องอ่ะใครเขาจะเชื่อผมกับน้องเบลเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆจะปฏิเสธทำไมนี่นายกลัวอะไรหรอฮะสิ่งที่นายเคยทำผิดไว้กับน้องเบลอ่ะมันร้ายแรงขนาดที่นายแบบทำตามใจตัวเองไม่ได้ยอมให้ตัวเองมีความสุขไม่ได้เลยหรอมาร์คผมไม่ได้กลัวไม่กลัวเราต้องมานั่งหลบๆซ่อนๆไม่ยอมบอกเขาว่านายคือนายน้อยเนี่ยทำไปเพื่ออะไรผมไม่ได้กลัวแล้วผมก็ไม่ได้รักน้องเบลแบบนั้นอย่างที่คุณคิดด้วยที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อความสุขของน้องเบลเพราะถ้าน้องเบลรู้ความจริงคนที่จะเสียใจที่สุดก็คือน้องเบลมาร์คนายไม่ต้องลงโทษตัวเองตลอดเวลาก็ได้นะมันไม่ผิดหรอกถ้านายจะยอมให้ตัวเองมีความสุขบ้างอะถ้าคุณอยากให้น้องเบลมีความสุขนะก็หยุดเรียกชื่อผมว่ามาร์คผมชื่อกวินกวินเสพติดความเจ็บปวดหรือไงวะไอ้มาโซคิดไอ้